มาครับวันนี้ลำปางฝนตกหนักเลยครับลมแรงเลยครับที่อื่นนี่ตกหรือเปล่าครับจากที่ว่าร้อน2-3 วันนะครับวันนี้ตกแล้วครับลมแรงนะครับโอ้ยดูลมนะครับแรงลมแรงใช่ได้นะครับโอ้โหแรงมากเลยครับทั้งลมทั้งฝนแล้ววันนี้จัดหนักเลยอากาศร้อนหายร้อนแต่ลมแรงมาหน่อยครับตกเยอะได้ครับแต่อย่าลมอันตรายโอ้แรงนะครับลมทางโน้นทางลมฟ้าร้องเลยนะครับขออนุญาตปิดคลิปกันนี้กันนะครับลมแรงเกินครับ